กลับมาพบกับ Kids DIY อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้มีเมนูจากแครกเกอร์สอดไส้มาฝากกันค่ะเราจะตกแต่งแครกเกอร์ด้วยช็อกโกแลตทำให้มีสีสันต่างๆให้ดูน่ารับประทานและน่ารักมากยิ่งขึ้นไปทำแครกเกอร์มอนสเตอร์พร้อมๆกันค่ะเราจะเริ่มจากนำช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตไปละลายก่อนค่ะจากนั้นก็นำช็อกโกแลตมาราดลงบนแครกเกอร์ให้ทั่วแบบนี้ค่ะแล้วก็รอสักครู่นะคะให้ช็อกโกแลตเซตตัวนิดนึงจากนั้นก็มาตกแต่งด้วยคุกกี้แอนด์ครีมแล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะแครกเกอร์มอนสเตอร์ของเราวิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะแถมยังได้เพิ่มความน่ารักและแปลกตาให้กับแครกเกอร์ธรรมดาอีกด้วยน้องๆฝึกจินตนาการกับเมนูนี้ได้เลยนะคะสนุกกับไอเดียต่างๆในการทำอาหารนะคะไปกับ Kids DIY กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ